ให้เข้ามา ไม่เห็นหน้าเลยนะสิคุณชันชัยเป็นอะไรอะ ดูสิเครื่องเล่นเป็นอะไรอีกแล้วอะไอ้ไฟช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณชันชัยมันเป็นอะไรเร็ว